สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมคำใบ้ปริศนาโดยที่เราจะอ่านกระดาษอันนี้แล้วก็หาให้เกิดถ่ายหน้าไปคำใบ้ต่อไปเดี๋ยวเราเริ่มอันแรกก่อนนะนายก็ถือไว้ดิเดี๋ยวป้าโชว์นี้มันอ่านว่าอะไรนะ It's somewhere in the kitchen kitchen โอเคเดินตามมาNo not that kitchen the toy kitchen เจอแล้วอันนี้อ่านว่า It's somewhere under the TV under the TV โอเคดูตรงทีวี โอ้ยอยู่นี่ตรงนี้เข้ามาดูใกล้ๆอยู่นี่โอเคถ่ายหน้าปานที่ It's somewhere on the sofa โอ้นี่อยู่นี่It's somewhere in the fridge fridge Wait, I forgot where I put it. Oh, I know now. It's like here. Oh, okay. You saw me when I put it. นี่โอเคก่อนไปขอเดี๋ยวผม ขอกินด้วย โชว์สนับสนุนโดยยาอมคนละเม็ดมันเหมือนเสีย เสียis on one of the chain Yeah ใช่พวกเนี้ย Not that chair chair These chair There It's on one of these chairs your Prize is on the robot robot โอเคโอ้ยูฮูได้ส้ม1 ลูกอย่าปากกว้างเลยกินโอเคบาย Bye bye